ก็คือบ้านเจ้าภาพเป็นเองดงเมืองมาโดยบทพรเทิดทุนบุญคุณผักเล่นต่อได้ลูกเด้อนั่นคือซีเมนต์สนามมวยเนาะเดี๋ยวเห็นเบิ่งนะขอเสียงหน่อยนะจัดเด้อก็สิยากๆนี่จักหน่อยเนาะเพราะว่าถ่ายกล้องนำเขามีเวลาเลยเขาเที่ยวเขามันโกงใส่ใจเขาทำให้มีเวลาตอบมาดีจริงตอบมาดีเพื่อนมาดีเจ้าเนาะบทพรต่อไปก็เป็นบ้านดงเมืองคือเก่าเนาะในบทพรครั้งที่2เป็นทีมที่2เนาะมาในบทเพลงนำความสวรรค์ขอบคุณเราได้ประสานงานกับดนตรีทำงานในนั้นเองเอกลักษณ์ของเราตั้งแต่เดือนตุ้มนุ่มสาวเข้ามาบ้านมวลเสียงสิกร้องตะวันตกต้องไปไทยนา หมวดน้ำมันใส่แล้วอ่ะ
วรรค์ระยะทางบ่ไกลกันเราได้ดอกทางไกลจากแขวงประมาณใดกิโลที่54มีเส้นทางทุกอย่างนี้มีทงหน้าสนาตั้งเขียวดูบนไฟหนึ่งภาษาทอนสนาแดดตั้งแสนไว้ผู้เดินทางเก่าสิบอ้ายหมู่บ้านลำเขาเว้าบันจริงว่าเป็นเมืองนอกเขามีหวยหอมเสน้ำไหลเด้ส้นประทานก็หลายแห่งพักหลักแค่ซอยสีน้ำท่าสาพัฒนาสักเที่ยงมีงวกควายมาผู้ผ้าแบกด้วยกันพักหลักเข้าแค่ใส่หัวกระดมสุดอยู่สู่ส่วนขยันบอกว่าไปเลยไปเราเพียงนั้นมีบอกเที่ยวหลายแห่งแล้วแต่เจ๊สมวนหน้าก็สิพาเราไปได้ไปส่งสมหอไปทักบ้านน้องลำจันพิสามอระดกหลังคาตู้คำที่เตาของเล่าเฮาตั้งแต่เขาผู้หาสามแต่ปฐมไปส่งนอกเบิ่งเพื่อนหนังสือถูกมันลานถึงตำนานของเล่าเฮายอดยิงมีทุกสิ่งสารนอหลายหลากเรื่องเพิ่นเขียนไว้แต่ก่อนลาจากนั้นเขาจะส่งทำเขียนบ้าเดินแดกพิมพ์ไทยเฮาคนแล้วไปส่งทั้งนอกฟ้าหน้าสาวเฮียหล่นคุณแก่คนทั้งไทยยังไม้กล้องส่งตื่นคุณหลุดเสียงนอกสากองไปก็ย่อมาตื่นส่งจากนั้นเขาไปส่งเราเป็นเพื่อนเรื่องคำถือสารหวานหลายน้องแท้จนต้นเป็นนายยอดว่าอัศจรรย์เหลือล้นคำมาลีนกคนเหมือนคุณเคยกันมาก่อนเป็นบอดพักคอยลินสมใจแบบยังคอยลาที่แล้วที่โง่มาสุดบ้านจะขึ้นคำกำเนิดคนฟังเป็นบอกเกิดเราก็สวรรค์อีกในการอ่านต่อจากนั้นไล่สิพาน้องยาเธอส่งเบิกนิสทัศน์ธรรมศาสตร์ทั้งสุยไปกินน้อยนกฟ้าไปกินน้อยน้ำส่งนกน้ำดิเกยหูนกเป็ดมันลอยลอยส่งพวกพ้องคุณน้ำยามลมโชมาซอยตีคนหักกรรมสมบูรณ์งานประชาชนที่มันเครียดเงินตังเติมตรงการฟังหมอผลิตเต้าพยัญชนะเป็นคนงานเสียทางอะไรไปเดินคดีจากที่ยังมีทางตกที่พาเที่ยวลงไปเดินปูชนียสถานบ้านสีทองประทาอยู่หากใครยังบอกว่าเธอขาดได้เกี่ยวตรงบอกว่าจูทูเพียงหาคมขอความสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้อยู่ดีดีให้ห่างนี้ได้จากนี้จะต้องข้าเรียกนอนผูกนอนใจเป็นขบวนผูกเป็นสวนลายตาพัฒนาใดๆการพอไหมของผาของเอาอาบานาบาวัดบาเป็นสีตังเนาอย่างคือสกุลคนฟังยา
ที่ยวไปถึงทางทิศน้ำสุรประทานห่วยรวดเพื่อขึ้นใส่ด้านผลิตคิดเป็นหลายนาฬิกาเพื่อส่งเสริมหายใดพักรักเข้าได้ศึกษาที่นำไหลไปสว่างเส้นทางดีมีสื่อสารทันสมัยก้าวหน้าต้องการเดินสู่บ้านจากนั้นยังมีงานน้อยใหญ่ล้ำสิพาเที่ยวดูการมหากรรมบังไฟมือฟังอยู่วัดใหญ่นอกแจ้งขอคำขอบอกให้รู้ใครอยากสู่วัดแห่งกันว่าจับอยู่ในงานนั้นว่ากับบ้านบุญกระเบศิลปะประเพณีก็มีกลุ่มสมใจแท้ทานเห็นจากนี้ยังมีหลายบริการแหล่งท่องเที่ยวเมืองจังหวัดบอกว่ามีบ่อเชื่อบ่หินเก้ามีหอยเที่ยวในขอบบ้านบ่อาจคันละนาโมหากทานไปก็คงหูเลี้ยงสัตว์สู้มักง่ายสมองดีหมดอย่างปาษาคนผู้ทางพัฒนาความอะไรได้เกินกวีแล้วเรียกเขาว่าคนสวรรค์ว่าเพิ่งดีศิลาของรายการนี่ญาติมาในการรัตนามาเดียวมาก่อนจะยุบไม่ทองก่อนเขาจะอุ้มก่อนก่อนเลยงามมองเสื้อเท่นี้เราผ่านไปกันเป็นรถก่อนของดงเมืองเนาะเจ้าก็เป็นบทพรที่2ของบ้านดงเมืองเนาะเยี่ยมได้มอลำจัน